แม่น้ำสารวินที่ไหลผ่านชายแดนไทยพม่าสายนี้อุดมไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติและแต่ละวันชาวบ้านที่อาศัยอยู่ตลอดลำน้ำก็ได้พึ่งพาแม่น้ำสายนี้ในการดำรงชีวิตแกเราว่าพูดเพลสลิชาหรือมาเจริญบริผมก็เกิดที่แม่สามแลบที่นี่ไม่มีกิจการใหญ่โตอะไรให้ทำชาวบ้านส่วนใหญ่ก็ทำอาชีพขับเรือหาปลาปลูกผักริมน้ำทำมาหากินแบบสบายๆไม่เดือดร้อนใครคนที่นี่ก็ค้าขายกันตามฤดูกาลชาวบ้านก็จะไปซื้อใบพลูสับปะรดลูกเนียงทุเรียนแล้วนำกลับมาขายส่วนใหญ่จะมีอาชีพขายพืชผลทางการเกษตรผมขับเรืออยู่ที่นี่รายได้จากการขับเรือแต่ละวันขึ้นอยู่ว่าเราซื้อน้ำมันเรือไปเท่าไหร่บางทีหากค่าน้ำมันแล้วก็เหลือ300-400 บาทบางทีถ้าได้ปลากลับมาขายด้วยก็จะได้วันละ700-800 บาทการขับเรือในแม่น้ำสารวินแต่ละจุดแต่ละช่วงจะไม่เหมือนกันบางทีในช่วงหน้าแล้งน้ำจะแรงพอหน้าฝนน้ำกลับนิ่งบางทีหน้าแรงน้ำนิ่งแต่พอน้ำฝนน้ำแรงขึ้นอย่างแถววาจีหน้าแรงน้ำเรียบไม่มีอะไรแต่พอไปหน้าฝนมีน้ำวนมีแก่งใหญ่ด้วยตอนใต้ก็เหมือนกันหน้าแรงไม่มีอะไรโผล่ขึ้นมาเราต้องจำตำแหน่งไว้ว่าอยู่ตรงไหนช่วงหน้าน้ำสูงเราเล่นเรือผ่านได้แต่พอน้ำเริ่มลดเราต้องขับเรือเลี้ยงไม่งั้นเรือจะชนบางครั้งเจอเรือคนอื่นเสียเราก็ไปช่วยเขาน้ำมันเรือเขาไม่พอก็แบ่งเติมให้ช่วยกันมาได้ไหนว่าเป็นนอกคลิเนี่ยฟัติบาลนอกคลิเนี่ยสมัยที่ลงอังบะขับเรือผมยังเด็กอยู่พอผมมาทำอาชีพขับเรือผมก็ถามลุงเช่นถ้าผมขับเรือไปแถวที่มีเกาะแก่งเยอะผมต้องทำยังไงต้องระมัดระวังตัวยังไงลุงจะสอนผมบางทีผมขับเรือไปแล้วเรือไปชนหรือเสียคนที่มาทีหลังถ้าเขาเห็นเขาก็จะจอดเข้ามาช่วยถ้าต้องถอดเครื่องยกเครื่องซ่อมทุกคนจะช่วยกันถึงจะมีธุระก็ช่วยกันก่อนปี 2549 มีโครงการก่อสร้างเขื่อนผลิตกระแสไฟฟ้ากลางแม่น้ำสารวินโดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยแต่ละทีเหมือนกันเขื่อนนั่นเหรอผมว่าถ้าแม่น้ำได้ไหลอย่างอิสระก็น่าจะดีถ้าน้ำท่วมจริงๆการติดต่อค้าขายริมน้ำก็คงไม่มีแล้วการหาปลาก็คงไม่มีเพราะถ้ากั้นน้ำก็จะท่วมสูงขึ้นมีต่อที่ด้วยแต่ก็ราคาด้วยแต่โอ้ราแล้วเดี๋ยวเลยถ้าสร้างเขื่อนปัญหาความเดือดร้อนคงมีมากอย่างตอนนี้ถ้าสร้างเขื่อนปัญหาความเดือดร้อนคงมีมากอย่างตอนนี้ผมรับส่งนักท่องเที่ยวแถวนี้นักท่องเที่ยวก็อยากจะเห็นแม่น้ำสารวินที่มีป่าอุดมสมบูรณ์เป็นแม่น้ำตามธรรมชาติที่มีต้นไม้ก้อนหินที่แปลกตาหน้าแล้งก็สวยอีกแบบนึงหน้าฝนก็สวยอีกแบบนึงถ้ามาสร้างเขื่อน
ที่นี่ก็กลายเป็นเหมือนทะเลสาบที่อย่างนั้นกรุงเทพหรือที่อื่นก็มีเยอะแล้วมันไม่มีอะไรน่าดูแล้วผมว่ามันไม่ดีหรอกพืชผลที่อยู่อาศัยก็จะเสียหายชาวบ้านที่ทำไร่ทำนาก็จะได้รับผลกระทบใครชดเชยให้แล้วที่กังวลอีกอย่างคือจะไปติดต่อใครที่หมู่บ้านจะยังมีคนอยู่ไหมหมู่บ้านก็จะเสียหายคนกระจัดกระจายกันออกไปอย่างถ้ามีการสร้างเขื่อนบ้านศพมือที่เราไปตอนนี้จะยังอยู่ไหมถ้าน้ำท่วมที่ศพมือคนที่อยู่แถวนั้นจะถูกส่งไปอยู่ไหนชีวิตคนขับเรือในแม่น้ำสารวินขึ้นอยู่กับวิถีชีวิตของชาวบ้านสองฝั่งหากไม่มีคนที่หมู่บ้านไม่มีการเดินทางมาหากันและกันคนขับเรือก็ไม่อาจจะอยู่ได้คนลุ่มน้ำสารวินก็ไม่อาจอยู่ได้ชั่วโมงกว่าแรกตอนที่แล้วมีชั่วโมงทางเดินคายด้วยเราเลือกคนหลอกลวงผมคิดว่าคนที่จะสร้างเขื่อนคนคิดถึงชาวบ้านที่อยู่ริมสารวินถ้ามองถึงสิ่งเหล่านี้แล้วการไม่สร้างดีที่สุดผมคิดว่าอย่างนั้น